วาดรูปสนุกสนานไปกับบ้านศิลปะ Little School ถ้าชอบรูปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้กับเพื่อนๆถ้าไม่อยากพลาดคลิปสอนวาดรูปใหม่ๆกด Subscribe ไว้ด้วยและใครที่อยากได้รูปอะไรคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ
ลปะมีประโยชน์และทำให้มีความสุขเมื่อดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและส่งต่อคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอสอนใหม่ๆในครั้งถัดไปนะครับ